สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลหุ้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่ AP หรือ AP Thailand ค่ะ หุ้นอสังหาตัวนี้เนี่ยหลายคนสนใจมาก โดยเฉพาะเรื่องปันผลที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าในภาวะที่ตลาดอาจจะดูซึมๆหน่อย การซื้อขายก็ชะลอตัวลง คำถามก็คือ แล้ว AP ตอนเนี้ยเป็นยังไง ทิศทางข้างหน้าจะไปทางไหนต่อ วันนี้เราเลยรวบรวมข้อมูลล่าสุดมาค่ะทั้งผลประกอบการแผนธุรกิจ แล้วก็มุมมองนักวิเคราะห์ มาดูกันว่าข้อมูลพวกนี้บอกอะไรเราบ้าง โอเคค่ะ เรามาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยนะคะ เริ่มกันที่ผลประกอบการล่าสุดเลยค่ะ ไตรมาส 2 ปี 2568 ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ ครับ ถ้าดูภาพรวมก่อนนะครับรายได้รวมเนี่ยข้อมูลจากหลาย ๆ ที่อย่าง InnovestX หรือ Philips Securities ก็บอกคล้าย ๆ กันอยู่ที่ประมาณสักหมื่นล้านบาทนิด ๆ ครับ ก็คือราว ๆ 9,939 ถึง 10,027 ล้านบาท ถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะครับ ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าหรือ YOY เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดเดียวเองประมาณ 1.5 ถึง 1.7% ส่งตัวนะคะเรื่องรายได้แล้วกำไรล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้มีประเด็นน่าสนใจครับ คือกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 982 ถึง 1,006 ล้านบาท ซึ่งลดลงครับ ลดลงพอสมควรเลย เทียบกับปีก่อนหรือ YOY นะครับ ลดไปประมาณ 20.7 ถึง 22.6% เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ เนี่ยกำไรกลับฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีนะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 13.7 ถึง 16.5% ครับ ตัวเลขน่าสนใจมากค่ะ รายได้ทรงๆนะคะ แต่กำไร YOY ลดลงไปเยอะเลย แต่ QOQ ดันดีขึ้น ทำไมมันถึงสวนทางกันแบบนี้คะ มีปัจจัยอะไรอยู่เบื้องหลังคะเนี่ย ครับ สาเหตุหลักๆ เลยนะครับ ที่กำไรลดลงเทียบกับปีก่อน YOY เนี่ยมาจากตัวที่เรียกว่าอัตรากำไรขั้นต้นหรือ Gross Profit Margin GPM คือ GPM เนี่ยมันลดลงมาเหลือประมาณ 30.5 ถึง 30.7% เองครับ เทียบกับปีก่อนหน้าที่เคยทำได้เกือบ 35% ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ GPM ใช่ครับ ปัจจัยหลักๆ ที่กดดันก็มาจากสภาวะตลาดโดยรวมนั่นแหละครับ การแข่งขันค่อนข้างสูงทำให้ AP ต้องจัดโปรโมชั่นราคาออกมาเพื่อกระตุ้นยอดขาย โดยเฉพาะในกลุ่มทาวน์เฮาส์ครับ ซึ่งไตรมาสนี้เนี่ยกลุ่มทาวน์เฮาส์มีสัดส่วนรายได้ที่เพิ่มขึ้น แต่โดยธรรมชาติแล้วทาวน์เฮาส์เนี่ยมาร์จิ้นมันจะต่ำกว่าบ้านเดียวอยู่แล้ว พอน้ำหนักไปอยู่ตรงนั้นมากขึ้น GPM โดยรวมมันก็เลยถูกกดลงมาครับ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องการแข่งขันแล้วก็ Product Mix ที่เปลี่ยนไปนั่นเอง ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ยอมลดกำไรต่อหน่วยบ้าง เพื่อรักษายอดขายในภาวะแบบนี้ แล้วที่กำไรฟื้นตัว QOQ ล่ะคะ อันนี้มาจากไหน ส่วนที่กำไรฟื้น QOQ เนี่ยได้แรงหนุนหลักๆ เลยจากรายได้ครับ รายได้เพิ่มขึ้นถึง 29.3% QOQ เลยนะ มาจากยอดโอนโครงการแนวราบครับ ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมยังทำได้ดีต่อเนื่องจาก Q1 แล้วก็มีการเริ่มรับรู้รายได้จากคอนโดใหม่ด้วยโครงการ Aspire Arun Freeway แม้จะไม่ใหญ่มากมูลค่า 500 ล้าน แต่ก็เริ่มโอนแล้วก็ขายหมด 100% ไปแล้วครับ โอนไปได้ดีเลย ค่ะ ชัดเจนเลย แสดงว่าแนวราบยังแข็งแรง แล้วก็มีคอนโดใหม่มาช่วยเสริม ถึงแม้กำไร YOY จะดูน่าห่วง แต่ก็ยังมีการฟื้นตัวจากไตรมาสก่อนหน้า แล้วถ้ามองภาพรวมล่ะคะ สถานะทางการเงินของ AP ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ยังแข็งแกร่งพอไหมคะ หัวนี้ถือว่ายังแข็งแกร่งมากครับ จุดเด่นสำคัญเลยคืออัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อทุน หรือ DE ratio เนี่ยหน้าสิ้น Q2 ปี 68 นะครับ ตัวเลขนี้ยังต่ำมาก ข้อมูลจาก I.O. กับ Philip ก็บอกราวๆ 0.73 ถึง 0.99 เท่า ส่วนสิ้นปี 66 ข้อมูลจากมิติหุ้นก็ 0.79 เท่า ทั้งหมดนี้คือต่ำกว่านโยบายบริษัทที่คุมไว้ไม่ให้เกิน 1 เท่าอยู่พอสมควรเลยครับ ซึ่งถือว่าปลอดภัยมากในอุตสาหกรรมนี้ สะท้อนวินัยการเงินที่ดีมาก ค่ะ DE ต่ำกว่า 1 นี้ถือว่าดีมากๆเลย แล้วตัวชี้วัดอื่นๆล่ะคะ พวก PE หรือว่าปันผลที่นักลงทุนชอบดูกัน ครับตัว P/E ratio ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 5 เท่าครับถือว่าค่อนข้างต่ำนะถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตของ AP เองหรือเทียบกับตลาด อาจจะเพราะตลาดโดยรวมยังกังวลอยู่ ราคาหุ้นเลยยังไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่ แล้วก็แน่นอนจุดเด่นที่ทุกคนพูดถึงเลยคือปันผลครับ Dividend Yield ตอนนี้เนี่ยข้อมูลล่าสุดช่วงสิงหากันยา 68 อยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงเลยประมาณ 7-8% โอ้โห 7-8% เลยเหรอคะ สูงมากจริงๆ ใช่ครับ ถือว่าน่าดึงดูดมากสำหรับนักลงทุนที่เน้นรับปันผล โอเคค่ะ
สรุปคือการเงินแข็งแกร่ง DE ต่ำปันผลสูงมากนี่คือจุดแข็งที่ชัดเจนจริงๆ ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้างค่ะ AP เขามีแผนธุรกิจหรือกลยุทธ์ยังไงบ้างคะที่จะขับเคลื่อนการเติบโตต่อไป ครับ AP ก็ประกาศกลยุทธ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ปี 67 ใช้ชื่อ Empower Together ส่วนปี 68 นี้คือ สร้างที่สุดให้ชีวิตดีที่สุด เป้าหมายหลักก็ยังเหมือนเดิมครับ คือรักษาความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งทั้งยอดขายรายได้กำไร แผนสำคัญเลยคือการเปิดตัวโครงการใหม่อย่างต่อเนื่องครับ ปี 67 ที่ผ่านมามีโครงการพร้อมขาย 212 โครงการ เปิดใหม่ 48 โครงการ มูลค่า 58,000 ล้าน ส่วนปี 68 นี้แผนใหญ่กว่าเดิมอีกครับ มีแผนเปิดใหม่ 42 โครงการ มูลค่ารวมสูงถึง 65,000 ล้านบาท โห 65,000 ล้านเยอะมากเลยนะคะ ใช่ครับ ตั้งเป้ายอดขายทั้งปีไว้ที่ 55,000 ล้านบาท แล้วก็เป้ารับรู้รายได้ 52,900 ล้านบาท ก็คือยังเดินหน้าเต็มที่ครับ แล้วการเปิดตัวโครงการใหม่มูลค่ามหาศาลขนาดนี้ เขาเน้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่ากระจายไปหมดเลย เป็นการกระจายไปทุกกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักเลยครับ แต่ก็มีจุดเน้นที่น่าสนใจในแต่ละกลุ่มนะ อย่างบ้านเดี่ยวเนี่ยปีนี้มีแผนเปิดใหม่อีก 15 โครงการ มูลค่า 26,500 ล้านบาท ที่น่าจับตาคือการรุกตลาดซุปเปอร์ลักชัวรี่จริงจังขึ้นครับ บ้านเดี่ยวราคา 100 ล้านบาทขึ้นไป ใช้แบรนด์ดิพาลาโซทำเลเด่นๆ กรุงเทพพรีทา ปิ่นเกล้า แล้วก็มีบ้านกลางกรุงที่สาธุประดิษฐ์ อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมือง แล้วก็มีแบรนด์ใหม่ Beyond เป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้นสไตล์โมเดิร์น โอ้มีบ้าน100 ล้านด้วยน่าสนใจค่ะ แล้วกลุ่มทาวน์โฮมกับบ้านแฝดล่ะคะ กลุ่มนี้ยังเป็นฐานสำคัญครับ ปีนี้เปิดใหม่อีก 18 โครงการ มูลค่า 15,000 ล้านบาท ตั้งเป้าเป็นผู้นำตลาดบ้านแฝดในเมือง มีแบรนด์หลักอย่างบ้านกลางเมือง Grand Plino ชูจุดเด่นเรื่องบ้านหน้ากว้าง แล้วก็มีดีไซน์ใหม่ๆ อย่าง Co-Live Model ที่ออกแบบให้ปล่อยเช่าแยกชั้นได้ หรือ Merge Model ที่มีพื้นที่ Duplex Space ด้วยครับ มีดีไซน์ใหม่ๆ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ แล้วคอนโดล่ะคะเป็นยังไงบ้าง คอนโดมิเนียมปีนี้เปิดใหม่ 6 โครงการ มูลค่าสูงถึง 22,200 ล้านบาท เน้นแบรนด์ Life กับ Aspire ครับ โครงการเด่นๆ ที่คาดว่าจะเปิดก็เช่น Life เจริญนครสาทร Aspire ห้วยขวาง Life อุดมสุขสเตชัน Life JJ Interchange ส่วนใหญ่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเลย นอกจากนี้ยังมีคอนโดที่สร้างเสร็จรอโอนอีก 3 โครงการในปีนี้ปีหน้าด้วยครับ Life พหลลาดพร้าว Life พระราม 4 อโศก Aspire รัชโยธิน พวกนี้ก็จะทยอยรับรู้รายได้เข้ามา ฟังดูแผนครอบคลุมดีค่ะ มีทั้งบ้าน ทาวน์โฮม คอนโด แล้วก็กระจายหลายทำเล หลายแบรนด์เลย นอกจากการเปิดโครงการเยอะๆ แล้ว มีปัจจัยอื่นๆ ที่ AP เขาเน้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นอีกไหมคะ มีครับ AP จะเน้นย้ำเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินตลอด อย่างที่เราคุยกันเรื่อง DE ต่ำ การบริหารกระแสเงินสดนี่สำคัญมาก อีกอย่างคือพันธมิตรที่ดีครับ อย่าง Mitsubishi Estate Group จากญี่ปุ่น ที่ร่วมทุนพัฒนาคอนโดกับ AP มานานกว่า 12 ปีแล้ว อันนี้ช่วยได้เยอะทั้งเรื่องเงินทุน เทคโนโลยี แล้วก็การบริหาร supply chain ด้วย นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องการออกแบบที่เข้าใจลูกค้าหรือ Empathy Design แล้วก็การนำเทคโนโลยีมาช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นในโครงการครับ ค่ะ แผนดูดีมีปัจจัยหนุน แต่แน่นอนว่าธุรกิจก็ต้องมีความท้าทายนะคะ อะไรคืออุปสรรคหรือความเสี่ยงสำคัญที่ AP กำลังเจออยู่ตอนนี้คะ ความท้าทายหลักๆ เลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องภาวะเศรษฐกิจโดยรวมครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่อาจจะยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับต่อยอดขายหรือยอด Pre-sales ในช่วง Q2 ปี 68 ที่ผ่านมาเนี้ยข้อมูลจาก InnovestX ชี้ว่ายอด Pre-sales ลดลงถึง 43% เทียบกับปีก่อน Year-over-year เหลือแค่ 8.19 พันล้านบาทเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 13 ไตรมาสเลยนะ โห ลดลง 43% YOY เลยเหรอคะ ถือว่าน่าตกใจเหมือนกันนะคะสำหรับ Pre-sales ที่ลดลงขนาดนี้ มันเกิดจากอะไรเป็นพิเศษคะ หรือมีสัญญาณอะไรที่น่ากังวลไหม ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ มาจากยอด Pre-sales ของกลุ่มคอนโดมิเนียมที่ลดลงหนักมากถึง 89% YOY เลย โอ้โห คอนโดลดไปเยอะมาก ใช่ครับ นักวิเคราะห์ทั้งจาก InnovestX และ Philips มองว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากความกังวลของผู้ซื้อ เกี่ยวกับข่าวแผ่นดินไหวช่วงเมษาพฤษภา 68 นะครับ ประกอบกับใน Q2 นั้น AP ไม่ได้เปิดตัวคอนโดใหม่เลยด้วย ก็เลยไม่มีตัวใหม่มาช่วยดึงยอด อ๋อ เข้าใจได้ค่ะ เรื่องแผ่นดินไหวกับไม่มีคอนโดใหม่เปิด ครับ
ขณะเดียวกันยอด Pre-sale ของแนวราบเองก็ลดลงเหมือนกันนะครับ 10% YOY แม้ว่าถ้ารวมทั้งครึ่งปีแรกแนวราบจะยังโตได้ 12% YOY ก็ตาม นอกจากนี้ Philip Securities ยังชี้ไปที่ปัญหา rejected rate หรืออัตราการปฏิเสธสินเชื่อที่สูงขึ้นด้วยครับจากเศรษฐกิจผันผวนอันนี้ก็กระทบการตัดสินใจซื้อของลูกค้าเหมือนกัน แล้วทาง AP เขามองสถานการณ์นี้ยังไงคะแล้วมีแผนจะรับมือกับยอด Pre-sales ที่ลดลงนี้ยังไงบ้าง ครับ AP ก็คาดการณ์ว่ายอด Pre-sales น่าจะฟื้นตัวดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยในช่วงครึ่งหลังของปี 68 นี้ โดยจะอาศัยการเปิดตัวโครงการใหม่จำนวนมากตามแผนที่วางไว้นั่นแหละครับ โดยเฉพาะใน Q3 เนี่ย InnovestX คาดว่าจะเปิดถึง 17 โครงการเลย มูลค่ารวมกว่า 20,000 ล้านบาท รวมถึงคอนโดไฮไลท์ 2 โครงการอย่าง Life อุดมสุข Station กับ Life JJ Interchange ที่น่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายคอนโดให้กลับมาได้ครับ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่า AP ยังมั่นใจในแผนเปิดตัวโครงการช่วงครึ่งปีหลังว่าจะช่วยดึงยอดขายกลับมาได้นะคะ ทีนี้มาถึงส่วนที่นักลงทุนหลายคนสนใจมากค่ะ มุมมองของนักวิเคราะห์ต่อหุ้น AP ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โดยรวมนะครับมุมมองส่วนใหญ่ยังค่อนข้างเป็นบวกนะโบรกเกอร์หลายเจ้าที่เราเห็นข้อมูลอย่าง InnovestX Philip Securities หรือ KGI ที่มาจาก Line Today เนี่ยก็ยังแนะนำซื้อหรือ outperform สำหรับ AP ครับ น่าสนใจค่ะ ที่ยังแนะนำซื้อ แล้วราคาเป้าหมายที่เขาให้ไว้ล่ะคะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ มีความเห็นต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ ก็มีช่วงราคาที่แตกต่างกันไปบ้างครับ อย่าง InnovestX เนี่ยล่าสุดมีการปรับราคาเป้าหมายปี 68 ลงมาเล็กน้อย จากเดิม 11.20 บาท เหลือ 10.20 บาท เขาอิง PE เฉลี่ย 6.8 เท่า เหตุผลที่ปรับลงก็เพราะปรับลดสมมติฐาน GPM ลง หลังจากเห็นผลประกอบการ Q2 ที่ GPM มันต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับ อ๋อ ปรับลงเพราะ GPM ต่ำกว่าคาด ใช่ครับ ส่วน Philip Securities ให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ 8.30 บาท อิง PE ประมาณ 5.3 เท่า ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีของ AP นิดหน่อย ขณะที่ข้อมูลจาก TradingView ที่รวบรวมจากนักวิเคราะห์ 14-15 รายเนี่ย ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 9.20 บาท แต่ก็มีช่วงที่กว้างเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่สูงสุด 11.80 บาท ไปจนถึงต่ำสุด 7.80 ก็สะท้อนว่ายังมีมุมมองที่แตกต่างกันอยู่บ้าง ค่ะ ถึงแม้จะมีการปรับลดเป้าหมายลงบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ยังแนะนำซื้อ อะไรคือเหตุผลหลักๆ ที่นักวิเคราะห์ยังเชื่อมั่นใน AP คะโดยเฉพาะไม่ดูจากกำไรคิวล่าสุดที่ลดลง มีหลายปัจจัยประกอบกันครับ อย่าง Philip Securities ก็มองว่าผลประกอบการน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วใน Q1 ปี 68 แล้วก็กำลังฟื้นตัวแบบ QOQ ถึงแม้ยาโยยาจะยังดูไม่ดีก็ตาม ขณะที่ KGI คาดว่าผลงานครึ่งหลังปี 68 น่าจะแข็งแกร่งขึ้นชัดเจนเลยเทียบกับครึ่งปีแรก หรือ half on half นะครับ ปัจจัยหนุนก็มาจากแผนเปิดโครงการใหม่เยอะแยะ การเริ่มโอนคอนโดใหม่ 3 โครงการ แล้วก็แบ็กหลอกของแนวราบที่มีอยู่อีก 1.6 หมื่นล้านบาท นอกจากนี้ KGI ยังมองว่า Margin น่าจะมีขึ้นจาก Q2 ด้วย แล้วก็มองไปถึงปี 69 คาดว่ากำไร AP จะกลับมาโตได้ถึง 15% เลย มองไปถึงปีหน้าเลยนะคะว่าน่าจะกลับมาโตได้ ใช่ครับ แล้วก็อีกจุดเด่นสำคัญมากๆเลยที่ทุกค่ายพูดตรงกัน และน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ยังแนะนำซื้อคือปันผลครับ Dividend Yield ที่สูงระดับ 7-8% ในปัจจุบันเนี่ย ฟิลิปชี้ว่าระดับนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีของ AP ที่ 5.8% อย่างมีนัยสำคัญเลย ทำให้ AP น่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการปันผลสม่ำเสมอ แม้ว่ากำไรปี 68 อาจจะยังไม่เด่นเท่าปีก่อนๆครับ ค่ะ ปันผล 7-8% นี่เป็นแม่เหล็กดึงดูดที่แรงจริงๆค่ะ เข้าใจเหตุผลของนักวิเคราะห์แล้ว ทีนี้ขอแตะเรื่องเทคนิคราคาหุ้นบ้างเล็กน้อยค่ะ พอจะมีข้อมูลอะไรจากแหล่งที่เราดูกันวันนี้ไหมคะ ครับ จากข้อมูลราคาล่าสุดที่ดูจากตลทนะครับ ณ วันที่ 1 กันยา 68 ช่วงเที่ยงราคาหุ้น AP อยู่ที่ 7.55 บาท ก็บวกขึ้นมาประมาณ 2.72% ในวันนั้น ถ้ามองภาพรวมในรอบ 52 สัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาหุ้น AP ก็เคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ระหว่างต่ำสุด 5.60 บาท กับสูงสุดที่ 10.50 บาท ซึ่งราคาปัจจุบันที่ 7.55 บาทเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกับกรอบล่างของช่วงราคานี้ครับ ค่ะ แล้วมีการวิเคราะห์ที่ลึกกว่านี้ไหมคะ เช่นแนวรับแนวต้านหรือรูปแบบกราฟอะไรที่น่าสนใจ
ในแหล่งข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดการวิเคราะห์ทางเทคนิคเชิงลึกขนาดนั้นครับไม่ได้มีระบุแนวรับแนวต้านสำคัญหรือวิเคราะห์รูปแบบกราฟอะไรชัดเจนมีแค่ข้อมูลราคาล่าสุดกับช่วงราคาในอดีตให้เห็นภาพรวมเฉยๆครับการวิเคราะห์เทคนิคแบบละเอียดจริงๆคงต้องอาศัยเครื่องมือหรือข้อมูลเฉพาะทางเพิ่มเติมกันเองนะครับสำหรับนักลงทุนแต่ละท่านโอเคค่ะชัดเจนค่ะและนี่ก็คือภาพรวมของหุ้น AP ที่เราได้เจาะลึกข้อมูลจากหลายแหล่งมาฝากกันในวันนี้ก็จะเห็นว่า AP มีทั้งจุดแข็งที่น่าสนใจนะคะทั้งแผงธุรกิจที่ยังคงเติบโตความแข็งแกร่งทางการเงิน DE ต่ำแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปันผลที่สูงโดดเด่นมากๆเลยแต่ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายจากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนแรงกดดันด้านมาร์จิ้นแล้วก็ยอด Pre-sales ล่าสุดที่ลดลงซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะใช่ครับประเด็นที่น่าคิดต่อสำหรับนักลงทุนก็คือว่าแล้วปัจจัยอะไรจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จจริงๆของ AP ในระยะต่อไปจะเป็นการบุกตลาดบ้านหรูซุปเปอร์ลักชัวรี่ให้สำเร็จตามเป้าได้ไหมหรือจะเป็นการเติบโตของโครงการร่วมทุนกับ Mitsubishi Estate หรืออาจจะเป็นความสามารถในการบริหารโครงการแนวราบกับทาวน์โฮมที่เป็นฐานหลักให้ยังคงรักษากำไรและโตได้ท่ามกลางการแข่งขันและตลาดที่ท้าทายแบบนี้นี่เป็นคำถามสำคัญครับที่น่าจะกำหนดทิศทางและก็มูลค่าของ AP ในอนาคตได้เลยเป็นคำถามที่น่าติดตามจริงๆค่ะสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆต้องการให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษก็บอกทางเรามาได้เลยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ